สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับซาสลินพาเพลินในตามแดดดิเช่นเคยค่ะนะคะมื้อนี้ปุ้ยกับสภาพท่านผู้ชมนะคะมากินนะคะลาบนะคะลาบปลาหมึกลาบทะเลนั่นเองนะคะมีปลาหมึกมีหอยนะคะมีกุ้งมาเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยหอมข้าวคั่วคักขนาดกินกับข้าวสวยห่อนๆนะคะช้อนก็เอามานะคะนี่แต่ว่าสิเปิบมือนี่แหละค่ะพี่น้องพักหลากหลายเลยค่ะพักสดๆจากสวนอืมอืมลาบปลาหมึกกระดองอืม ลูกโดดอืมแซ่บขนาดมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันกับปุ๋ยอืมอืมแครอทอืมอืมอืมมาเด้อพี่น้องมาจวดน้ำกันอืมหอยหอยแมงภู่เบิ่งพี่น้องเอ้ยผักชีลาวงามคักขนาดปีนี้ปุ๋ยไม่ได้หวานอันใบเส้นเน่นเลยค่ะพี่น้องมันก็คล้ายๆกันกับตัวนี้แหละนะคะคล้ายๆกับใบผักชีลาวอืมลาบปลาหมึกกระดองพี่น้องอืม ดูกุ้งพี่น้องอยากนำบ่โหระพาฝรั่งถ้าเอาใส่ผัดทะเลจะอร่อยจากแล้วส่วนตัวคือแบบกินใบตัวนี้มันแบบรสชาตินะแทนโหระพาได้แล้วก็แทนอีตูได้นะคะมันมีความเผ็ดเผ็ดร้อนหอมอืมหมักแล้วดิซีหมวกอืมขอบว่ามีมุกม่วงเผ็ดนิดหนึ่งค่ะบะพริกตัวนี้
ตอนแรกว่าสิกินก้อยข้าวปุ้นมันไงดีแต่บัดนี้นะคะมื้อนี้เฮ็ดงานมืดมื้อค่ะพี่น้องหิวข้าวถ้าบ่กินข้าวบ่มีแห้งเดี๋ยวต้องไปแบกปูน แบกปูนแบกของลงไปไว้ห้องใต้ดินเลยต้องมากินข้าวเอาแรงเหรอเดี๋ยววันไหนว่างก่อนเด้อพี่น้องจะพาเก็บผักในสวนนะคะมาแกงนะคะเมนูต่างๆที่ท่านผู้ชมแนะมานะจะมี3-4เมนูเนาะที่แนะกันมา ให้เอาผักในสวนมาทำกินนะคะก็ยังไม่ว่าง เราหั่นลูกโดดใส่อยู่ละเผ็ดอยู่เด้อในพริกเนี่ยเผ็ดเหมือนพริกชี้ฟ้าบ้านเราอะพันธุ์ปลูกอยู่สเปนมันจะมีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดพักงามแบบนี้เนี่ยต้องจัดข้าวปุ้น
อืมอร่อย มันแบบหากผู้ท่านผู้ชมนะคะบ่ฮู้ว่าสิกินเมนูหยังนะคะลองลาบทะเลนะคะ ลาบทะเลเดือดดูนะคะ มันจะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ ปุ้ยก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะนะคะ ปุ้ยไม่อิ่ม ปุ้ยจะไปหาเอาแบบคุกนะคะคุกน้ำพริกกินต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยกับโชว์ซอมนี่ละค่ะมื้อนี้